วันนี้ครับเราอยู่ในรถของ Everest คันเริ่มต้นนะครับนะสำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง4โหมดเลยง่ายๆนะครับนะดูที่มือถือเด็กตรงนี้นะครับนะนี่เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันนะครับนะกด1ครั้งครับจะเป็นโหมด normal นะครับหรือโหมดปกตินั่นเองนะครับนะกดครั้งที่2ครับจะเป็นโหมด eco นะครับหรือคือโหมดประหยัดนะครับนะกดครั้งที่3ครับปึ๊บจะเป็นโหมดลากพ่วงนะครับนะนี่ก็ไว้ลากจูงนะครับนะแล้วก็โหมดสุดท้ายครับตัวนี้นะครับนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็จะเป็นโหมดถนนลื่นนั่นเองนะครับนะแต่ละโหมดหน้าจอก็จะสีไม่เหมือนกันนะครับนะสำหรับ Everest ตัวเริ่มต้นคันนี้นะครับเป็น Everest นะก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง4โหมดเลยกับราคาพิเศษตอนนี้ครับนี่1,249,000 บาทนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้